ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่ารัฐบาลของจีนนั้นเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและก็ตราสารหนี้ที่ออกโดยองค์กรของรัฐรวมมูลค่ากว่า 53,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง3เดือนแรกของปีนี้ก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมที่ผ่านมานี่เป็นการเทขายเนี่ยครับเขาบอกว่าครั้งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์ของจีนเลยนะครับแล้วก็เพิ่มการเข้าซื้อทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนักวิเคราะห์บางส่วนเชื่อว่าการลดถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและตราสารหนี้ที่ออกโดยองค์กรของรัฐในทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์อย่างกว้างๆของจีนในการที่จะกระจายความเสี่ยงปลีกตัวเองออกจากสินทรัพย์ต่างๆที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้นกับสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนยังชี้ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจจากมาตรการที่ตะวันตกนั้นคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียนะครับการจัดการทุนสำรองของรัสเซียโดยสหรัฐและก็บรรดาประเทศ G7 อื่นๆรวมถึงการขู่ยึดทรัพย์และก็การคว่ำบาตรเนี่ยก็เป็นไปได้กระตุ้นให้จีนนั้นเนี่ยครับเกิดการถือครองสินทรัพย์ภาคการคลังสหรัฐเนี่ยเพื่อเลี่ยงเนี่ยครับเรื่องของเป้าหมายแบบเดียวกันหากว่ามันเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้นมาในขณะที่ทางด้านยูโรเคลียร์บริษัทบริหารการเงินจากเบลเยียมซึ่งบ่อยครั้งถูกมองในฐานะผู้ดูแลรับฝากทรัพย์สินที่ถือครองโดยจีนจำหน่ายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกไปในมูลค่า 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาดังกล่าวในฐานะต่างชาติที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากที่สุดเป็นอันดับ2รองจากญี่ปุ่นนั้นเนี่ยการเทขายของจีนมีความเป็นไปได้ว่าจะก่อความกระวนกระวายในตลาดพันธบัตรและเพิ่มต้นทุนการกู้ยืมแก่สหรัฐอเมริกาจากความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์บางส่วนว่าจีนนั้นเนี่ยกำลังดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะดำเนินการลดความเสี่ยงการถือครองดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของจีนอาจจะยกระดับขึ้นหากว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนั้นหวนคืนกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะเนี่ยปลายปีนี้หากโดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาการเทขายดอลลาร์สหรัฐนั้นก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นจากฝั่งของจีนเช่นเดียวกันครับขณะเดียวกันนะคะก็มีการรายงานนะคะว่าทางการของประเทศไทยแล้วก็ของจีนเองนะรวมมีการลงนามหรือว่า MOU ร่วมกันจากการพบปะพูดคุยนะคะระหว่างพานกงเชิญผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนหรือว่าธนาคารกลางจีนแล้วก็คุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยหลังจากที่ได้ไปมีการแลกเปลี่ยนมุมมองด้านความร่วมมือทางการเงินก็มีการเปิดเผยนะคะว่ามีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้วยการส่งเสริมการใช้เงินสกุลท้องถิ่นที่มีวัตถุประสงค์เนี่ยคือต้องการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วการเข้าถึงการใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการชำระสินค้ารวมไปถึงเรื่องของบริการและก็นี่เป็นการสอดคล้องถึงนโยบายนะคะของทางการของไทยด้วยเพราะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่เมษายนปีที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้ว่าการธนาคารกลางทั้งหลายของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีการพูดคุยหารือกันถึงเรื่องของการลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็ส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นในการค้าขายระหว่างกันด้วยค่ะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับการลงนามนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ประเทศจีนนะครับที่กรุงปักกิ่งระหว่างทางด้านในส่วนของพานกงเซิ่งนะครับผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนหรือว่าธนาคารกลางของจีนกับทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็น่าติดตามนะครับสำหรับเรื่องของการลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐตอนนี้กำลังกลายเป็นกระแสไปทั่วทั้งโลกนะครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์เรื่องของการเงินการคลังคุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันบ้างล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมนะครับว่ากองกำลังทหารในเขตทหารตอนใต้ของรัสเซียซึ่งอยู่ติดกับยูเครนได้เปิดฉากซ้อมรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีระยะแรกโดยการฝึกซ้อมนั้นเนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อใช้เครื่องป้องปรามท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องระหว่างรัสเซียกับตะวันตกทั้งนี้รัสเซียต้องการให้เห็นถึงความสามารถของรัสเซียในการตอบสนองต่อภัยคุกคามต่างๆนะครับตามแถลงการนั้นการฝึกซ้อมเป็นการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้กับกองทหารจากสถานที่จัดเก็บการติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีการเตรียมการปล่อยขีปนาวุธทั้งนี้กองทัพก็จะใช้ระบบเนี่ยอิสกันเดอร์เอ็มซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีนะครับรวมถึงขีปนาวุธร่อนโดยระบบดังกล่าวสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีที่มีกำลังยิงระหว่าง5 ถึง 50 กิโลตันด้วยตามแถลงการนั้นระบุนะครับว่ากองกำลังเขตทหารภาคใต้จะฝึกปฏิบัติการวางกำลังอย่างลับๆและสำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการติดอาวุธนิวเคลียร์ของขีปนาวุธที่ยิงจากอากาศอย่างคินซันที่มีความเร็วเหนือเสียงนะครับและขีปนาวุธร่อน KH-32 ที่สามารถบรรทุกหัวรบได้คล้ายกับที่ติดตั้งบนขีปนาวุธอิสกันเดอร์ด้วย
ทั้งนี้ระหว่างการฝึกซ้อมเครื่องบินรัสเซียจะบินไปในภารกิจลาดตระเวนโดยติดขีปนาวุธเหล่านี้ไปด้วยแถลงการได้ระบุถึงวัตถุประสงค์ว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่การรักษาความพร้อมในการรบของบุคลากรและอุปกรณ์ของหน่วยนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์โดยกองกำลังรัสเซียควรเตรียมพร้อมที่จะป้องกันอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศอย่างไม่มีเงื่อนไขท่ามกลางคำแถลงยั่วยุและคำขู่ของฝ่ายตะวันตกทั้งนี้รัสเซียได้ประกาศการฝึกซ้อมมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งถือเป็นการยกระดับครั้งใหม่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับความขัดแย้งในยูเครนในขณะที่ทางด้านนักวิเคราะห์นิวเคลียร์ได้แสดงให้เห็นว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวนั้นได้รับการออกแบบให้เป็นสัญญาณเตือนโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกนั้นรุกล้ำเข้าสู่สงครามในยูเครนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นขณะที่ประเทศตะวันตกได้จัดหาอาวุธและหน่วยข่าวกรองแก่ยูเครนแต่ยังงดเว้นการส่งทหารเข้าไปเสริมทัพนอกจากนี้ตามทฤษฎีแล้วการใช้อาวุธดังกล่าวอาจสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาติตะวันตกได้โดยไม่จำเป็นต้องก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูปแบบครับประเด็นเรื่องของยูเครนนะคะถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเซเลนสกี้นั้นจะต้องหมดอำนาจการเป็นผู้นำคนปัจจุบันของยูเครนแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ว่าถูกเลื่อนออกไปภายใต้กฎอัยการศึกที่ตัวของเซเลนสกี้เองนั้นมีการประกาศเมื่อธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะว่าจะไม่มีการจัดการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่หรือว่าสสตราบใดที่กฎอัยการศึกมีผลบังคับใช้ประเด็นเรื่องนี้นะคะทางด้านของดิมิทรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียให้สัมภาษณ์บอกว่าแม้ว่าสถานภาพของวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นจะหมดวาระลงไปแล้วและยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ก็ตามแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับรัสเซียเซเลนสกี้ถือว่าเป็นผู้นำของระบอบการเมืองที่กำลังทำสงครามกันแล้วก็มีการเรียกของเซเลนสกี้ว่าเป็นอาชญากรรมสงครามนะคะซึ่งควรที่จะนำตัวเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามองเนี่ยนะครับว่าตัวเซเลนสกี้จริงๆเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งเนี่ยตั้งแต่วันที่20พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่านี่เป็นความชอบธรรมนะครับที่เซเลนสกี้นั้นจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารของกองทัพรัสเซียหลังจากนี้นะครับส่วนเรื่องของการที่เซเลนสกี้นั้นเนี่ยถูกเรื่องของการวางกำลังในการที่จะจัดการกับตัวเขาเนี่ยหลายรอบแล้วนะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือมีการไปจับกุมเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันภัยกับของเซเลนสกี้นั่นแหละบอกว่าไปรับการจากฝั่งรัสเซียมาเพื่อที่จะสังหารเซเลนสกี้ด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองก็ออกแถลงการว่าพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านบิโลโกริฟกาซึ่งมีประชากรราว800คนเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์สำหรับยูเครนเนื่องจากว่ากองทัพยูเครนเนี่ยได้ใช้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยครับซึ่งอยู่ใกล้กับลูฮานเมืองเอกของภูมิภาคลูฮานทางตะวันออกของประเทศกลับคืนมาได้ตั้งแต่ปี 2565 ขณะเดียวกันนั้นกองทัพรัสเซียยังคงรุกคืบอย่างหนักเข้าสู่ภูมิภาคกาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้อย่างต่อเนื่องหลังเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นผลมาจากความผิดพลาดของยูเครนเองที่ยังคงยิงปืนใหญ่มาทางภูมิภาคเบลโกรอดในทางตะวันตกของรัสเซียปูตินเน้นย้ำนะครับการสร้างเขตปลอดภัยหรือว่าแนวกันชนตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกของประเทศที่ติดกับยูเครนอย่างไรก็ตามผู้นำรัสเซียก็บอกว่ายังไม่มีแผนการณเวลานี้ที่จะใช้ทหารเข้ายึดเมืองคาคีฟมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ